ในวันที่ไม่อยากออกจากบ้านไปกินข้าวที่ไหนเลยก็เลยต้มก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆเอาไว้กินทั้งวันแบบนี้วันนี้เกดจะทำเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเอาไว้กินเองค่ะกินตั้งแต่เช้ายันเย็นกันไปเลยวัตถุดิบที่ใช้ทำก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็เอาที่มีอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละค่ะไก่ที่ใช้วันนี้ใช้เป็นอกไก่ค่ะทำแค่2ชิ้นก็พอขั้นตอนแรกเกดก็จะตุ๋นไก่ก่อนก็เอาอกไก่2ชิ้นใส่ลงในหม้อค่ะใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม1ทัพพีและก็น้ำตาลทราย1ทัพพีแบบนี้ค่ะตามด้วยซีอิ๊วดำหวานหยอดลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้ไก่ที่จะตุ๋นลงไปประมาณนี้ค่ะโรยด้วยผักชีลงไปในหม้อแบบนี้จริงๆแล้วใส่ขึ้นช่ายก็จะหอมแต่ว่าวันนี้มีผักชีเกดได้ใช้เป็นผักชีแทนค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ค่ะจนกว่าน้ำตาลกับซีอิ๊วขาวจะละลายเข้ากันซีอิ๊วดำจะช่วยเพิ่มความสวยให้ไก่ที่จะตุ๋นในวันนี้ด้วยนะคะหลังจากที่น้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีกับซีอิ๊วขาวที่เราปรุงไว้แล้วเกดก็จะเอาไปตั้งไฟค่ะไก่ตุ๋นที่จะทำวันนี้เราจะใช้ไฟอ่อนๆในการตุ๋น